7 ท่านี้เป็นท่าออกกำลังกายยามเช้าง่ายๆสามารถทำตามได้ทุกเพศทุกวัยนะคะช่วยปลุกกล้ามเนื้อกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและทำให้สดชื่นทั้งวันช่วยลดอาการตึงจากการนอนช่วยกระชับต้นขาและสะโพกช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงแกนกลางลำตัวช่วยให้หัวใจเต้นสม่ำเสมอและรู้สึกสดชื่นการออกกำลังกายยามเช้าสำหรับสูงวัยเน้นการทำแบบช้าๆนุ่มนวลปลอดภัยสม่ำเสมอสำหรับคลิปนี้7 ท่านี้สาวออกกำลังกายท่าละ20 ครั้งทำเพียงแค่1 รอบเท่านั้นค่ะใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีออกกำลังกายยามเช้าด้วยท่าง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยไม่ฝืนและไม่กดดันนะคะสู้ๆค่ะสาวสูงวัยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน